สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมือนี้มาพอกับสายอีสานพานัวคือเก่านะคะอยู่กับสายอีสานพานัวคือเก่าจ้ะมือนี้สายอีสานพานัวจะพามากินต้มมะม่าค่ะพี่น้องมือนี้โอ้มันแนมบ่เห็นต้มมะม่าจ้ะอืดมาหลับมะม่าก็ได้ที่ต้องเอาใส่จานค่ะพี่น้องเอาใส่จานมันค่อยกินกี่โมงลุ่นจานเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยน้ำดิลุ่นต้มเส้ไข่จ้ะมาค่ะพี่น้องมากินต้มมะม่าน้ำกันจ้ะก่อนสิกินสายอีสานกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อจ้ะเพื่อที่เป็นกำลังแรงใจให้สายอีสานเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะพี่น้องมาค่ะกินต้มมะม่าน้ำกันจ้ะต้มเส้ไข่ค่ะมึงมะม่าอืดมาแล้วพี่น้องผักกาดเนาะผักขาค่ะพี่น้องมันมีหมู3 สันใส่นะพี่น้องต้มมะม่าได้แต่ไข่ใส่บักพริกพอบักพริกหน่อยผักกวางตุ้งค่ะ
อื้อหือแซ่บครับพี่น้องคิดยาวโอเคครึ่งเลยนึงกินมาม่ากับผักคะมันก็บ่เข้ากันนะพี่น้องแต่ว่ามันก็แซ่บเด้อพี่น้องลองกินมึงเด้อแซ่บจ้ะบอกพี่อร่อยครับพี่น้องมาเลยจ้ะมากินน้ำกัน
พริกค่ะพี่น้องอร่อยมากโดนกินเทียพี่น้องมาแซ่บค่ะคิดอยากจะเป็นคนที่มักกินมาม่าเลยจ้ะจังเมืองบันพี่น้องไปอยู่บงแหนกันน้ำต้มใส่ไข่2 หน่วยความเผ็ดขึ้นคอขึ้นดังพริก3 หน่วยคนรวมกับพริกหน่อยอีกน้ำจะต้องค่ะพี่น้องสดหมดแล้วจับโอ้โหพี่น้องจับนัวนำมากินรสต้มยำน้ำข้นห่อสีทองไหมคะพี่น้อง
อืมอืมอยากจับจานหยกสดเด้พี่น้องเลยหมดแล้วค่ะพี่น้องเลยแซ่บค่ะมาม่า2 ห่อมาม่า2 ห่อจ้ะกับไข่2 หน่วยบ่มีหมูสับเนาะจ้ะเสียดายขาดหมูสับก่อนสิจากพี่น้องไปกะสาวอีสานกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอีสานเนาะค่ะสาวอีสานกะจะขอลาพี่น้องไปแล้วจ้ะ